สวัสดีครับวันนี้ผมเหมือนนะครับสินชัย2549หรือติตี้นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวปืนเนิร์ฟที่ผมอยากได้มาตั้งนานแล้วนะครับก็คือปืนเนิร์ฟไรเฟิลอาร์ติมิส XBII-3,000นะครับนี่คือกล่องมันนะครับผมจะพูดถึงกล่องมันก่อนนะครับตอนแรกนะครับเราก็จะมีสโลแกนของเนิร์ฟไรเฟิลนะครับก็คือ Experience the Intensity นะครับแล้วเราก็จะให้ลูก HIR หรือเรียกกันว่า High Impact Round มา30ลูกนะครับหรือที่เรียกกันง่ายๆว่า Balls ลูกกระสุน Balls นะครับก็เห็นไหมนะมันโชว์ตัวอย่างให้ดูตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะบอกเกี่ยวกับปืนทำอะไรบ้างนะครับ High Capacity ใส่ลูกกระสุนได้เยอะนะครับ Velocity ก็คือความเร็วนะครับ Accuracy ก็คือความแม่นนะครับก็เรามาดูข้างหลังกล่องเลยนะครับเขาก็จะบอกเหมือนเดิมเหมือนกับข้างหน้ากล่องนะครับมันที่จริงแล้วเนื้อปลายว่ามันมี2สีนะครับคือทีมแดงกับทีมเงินนะครับก็นะคุณเห็นไหมครับว่ามันมีทีมน้ำเงินกับทีมแดงกำลังสู้กันอยู่นะครับก็ถ้าคุณดูตรงนี้ครับเห็นไหมครับมันจะมี2แบบสีน้ำเงินกับสีแดงนะครับแล้วถ้าคุณดูข้างๆตรงนี้นะเขาจะแนะนำให้ไปหาอย่างอื่นด้วยนะครับให้แนะนำไปหา Chaos ซึ่งผมยังไม่มีอัตลัสคุณคอยดูคลิปต่อไปนะครับปืนนี้ตามคลิปต่อไปนะครับหน้ากากแล้วก็เอเซสซอรี่ของไรเฟิลนะครับก็เรามาแกะกล่องกันเลยนะครับในชุดนะครับประกอบไปด้วยตัวปืนของมันเองนะครับคู่มือ2อันนะครับลูกกระสุน29นัดแล้วก็ลูกกระสุนอีกอันนึงซึ่งนับเป็น30นัดก็แกะกันเลยนะครับหลังจากที่เราแกะกล่องเสร็จแล้วเราก็จะได้ลูกกระสุน29นัดของไรเฟิลกับอีกลูกนึงที่โชว์ไว้ตรงกล่องนะครับแล้วก็คู่มือ2อันที่ผมโชว์ไปแล้วก็สิ่งที่ตื่นเต้นที่สุดแล้วนะครับตัวปืนมันเองนะครับก็เรามารีวิวกันเลยก็นี่คือปืนเนิร์ฟไรเฟิล Artemis XBII-3,000นะครับก็ลองดูกับตัวปืนกันเลยปืนไรเฟิลที่จริงแล้วสำหรับคนที่อายุ14บวกขึ้นไปนะครับแต่ว่าผมแค่11บวกนะครับแต่ว่าผมรู้ที่การเล่นแล้วนะครับก็เรามาดูกันเลยนะครับเรามีที่ห้อยคอตรงนี้นะครับซึ่งใส่ได้2ที่นะครับเรามีที่ปลดล็อกเซฟตี้นะครับก็คือพอเรากดปุ่มนะครับเราจะทำไม่ได้นะครับเราจะกดคันชักไม่ได้นะครับพอเรากดอีกด้านหนึ่งแล้วนะครับเราก็จะกดได้เหมือนเดิมนะครับเรามีที่เรามีแมกกาซีนใส่30ลูกตรงนี้นะครับซึ่งมันอยู่ในตัวปืนเลยนะครับก็วิธีการใส่นะครับคือเลื่อนออกมาแล้วก็ใส่ลูกไรเฟิลเข้าไปได้10ลูกเลยนะครับครั้งละท่อละ10ลูกนะครับเรามีที่ใส่อุปกรณ์เสริมนะครับซึ่งใส่กับของเนิร์ฟได้แต่ว่ามันไม่ได้ดีไซน์เพื่อของเนิร์ฟนะมันที่จริงแล้วมันดีไซน์สำหรับอุปกรณ์เสริมของไรเฟิลของมันเองเลยนะครับเรามีที่บอกว่าคุณชักหรือยังครับเห็นไหมครับตรงนี้ครับตอนแรกมันจะเป็นสีดำก่อนนะครับตรงนี้มันจะเป็นสีดำอยู่นะพอคุณชักนะมันจะเป็นสีส้มแล้วครับเห็นไหมครับพอคุณยิงก็จะเป็นสีดำเหมือนเดิมนะครับตรงนี้อีกตรงนึงนะครับมันเหมือนกับตรงนี้นี่แหละครับแต่ว่ามันเป็นแค่แบบนี้ครับตอนที่คุณยังไม่ยิงนะครับมันก็จะเป็นตัวกลางของพอคุณชักมันจะอยู่ข้างล่างพอคุณชักอีกมันก็จะอยู่ข้างบนพอคุณยิงมันก็จะอยู่ตรงกลางนะครับก็ข้างหน้ามันจะแบบพอคุณชักน้ำมันจะหมุนนะครับเห็นไหมครับปืนนี้มีลำกล้อง4ลำกล้องนะครับแต่ว่ามันจะยิงข้างล่างนะครับก็นะครับที่ผมจะอธิบายเกี่ยวกับลายของ HIR หรือ High Impact Round นะครับก็คือมันจะมีลายจุดๆและตรงกลางมันจะมีตัว N นะครับลูกกระสุนนี้จะมีความยิ่งใช่ไหมครับมันจะบีบได้นะครับมันดูเหมือนกับว่ามันบีบได้แต่ว่าที่จริงแล้วนะครับถ้าคุณใช้ปืนยิงจริงๆนะครับมันจะเจ็บมากเลยนะครับคราวนี้เราจะมาโชว์ที่การใส่ลูกกระสุนของปืนนะครับไรเฟิล Artemis XBII-3,000นะครับคุณเลื่อนไปอย่างนี้นะครับแล้วคุณก็ใส่เข้าไปครั้งละท่อจะใส่ได้ครั้งละ10ลูกนะครับก็ใส่เข้าไปนะครับ
หลังจากที่เราใส่แล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมมีอย่างนึงครับที่เนื้อทำนะครับก็คือพอคุณใส่ลูกกระสุนแล้วคุณเอามันออกไม่ได้ครับคุณต้องยิงมันออกมาหมดเลยนะครับหลังจากนั้นเลื่อนไปอย่างนี้แล้วเราก็มาทดสอบการยิงเลยนะครับผมขอจบการรีวิวปืนเนิร์ฟ Rival Artemis XVII-3000 นะครับก็ถ้าคุณชอบอย่างนี้ครับกดไลค์และ subscribe ด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับโปรดติดตามคลิปต่อไปที่ผมจะรีวิวปืนเนิร์ฟ Rival Atlas XVI-1200 นะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย